มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนฮีโร่ตัวจริงนะคะชายเห็นเด็กถูกคลื่นซัดจมน้ำก่อนรีบวิ่งลงไปช่วยจนมีผู้รอดชีวิตค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าชายฝั่งและกลืนเด็กที่เล่นน้ำอยู่ในบริเวณหาดนราทัศน์ตำบลบางนาคจังหวัดนราธิวาสนะคะเกิดขึ้นทั้งหมด2เคสค่ะทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็สูญหายเป็นจำนวนมากค่ะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างมากนะคะเมื่อได้มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความค่ะเมื่อได้มีชายคนหนึ่งได้วิ่งลงไปช่วยเด็กที่กำลังจมน้ำอยู่กลางทะเลทำให้มีผู้รอดชีวิตค่ะโดยที่เจ้าตัวนั้นว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะคะโดยมีข้อความระบุว่าฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษอาแบปีจากหรือสอลงวิ่งไปช่วยเด็กจมน้ำทำให้มีผู้ที่รอดชีวิตถึง5 รายค่ะแบปีเองว่ายน้ำไม่เป็นนะคะแต่ไม่คิดถึงชีวิตของตนเองวิ่งลงไปยื้อกับลมหายใจของเด็กแบบฉับพลันค่ะคือคนคุณภาพของจริงนะคะถึงแม้ว่าสูญหายอีก2 คนยังดุอาให้น้องได้กลับบ้านกันเถอะค่ะเหตุเด็กจมน้ำวันเด็กหาดนราทัศน์จังหวัดนราธิวาสค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่สูญหายด้วยนะคะแล้วก็ขอชื่นชมฮีโร่ตัวจริงค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ